เลิฟอันดามันมาแล้วไปกับครอบเบิร์ดรู้อะไรบ้างไหมคะรู้แค่ว่าเราจะไปตามล่าหานิโม่ให้ได้ของวันนี้เพราะไป10 เกาะไม่เคยเจอนิโม่สักเกาะเลยไปพายเรือคายักด้วยไปพายเรือคายักแล้วก็ไปนั่งเบาะแดง